เป็นงานมาแต่เดิมเราอยู่ในระดับ2 ดาวนะครับแล้วก็ในปี 2016 เราก็ขยับคะแนนได้มาเป็น3 ดาวในระดับดีในปีนี้เองปี 2017 จะได้คะแนนถึงขั้น4 ดาวหรือขั้นดีเยี่ยมก็เป็นสิ่งที่สะท้อนให้เห็นว่าเรามีการพัฒนาขึ้นในด้านของ CG และในปี 2017 เราก็กำลังจะดำเนินการที่จะทำเรื่องการควบคุมกิจการซึ่งครั้งนี้เป็นครั้งแรกในการเปิดบริษัทมาที่ผ่านมาในอดีตจะเห็นว่าเรามีการเจริญเติบโตแบบธรรมชาติหรือแบบออร์แกนิกในปี 2017 อันนี้ครับจะเป็นครั้งแรกที่เราจะมีการเติบโตแบบนี้แบบนี้ Just some background on our company. As of today, we have 3 world-class manufacturing facilities, all in Thailand. Our customer, we are a consumer-focused company, and our customer base comprises of multinational companies as well as strong regional and domestic companies, most of which are all focused on the consumer sector. Historically, over the past decade, we have grown organically at a compound average growth rate of 8%, and our core is to offer rigid plastic packaging solutions. This means we work with our customers to provide them design solutions, and aside from aesthetics, our clients are looking for lighter weight products using more efficient materials, and we look to be a solution provider to them. ไตรมาสแรกในขณะนี้นะครับถ้าพูดในภาพรวมก็ออกได้เป็น4 หัวข้อใหญ่ๆด้วยกันนะครับอันแรกก็คือเราเป็นโรงงานผลิตพลาสติกที่มี3 โรงงานทั้ง3 โรงงานอยู่ในกรุงเทพลูกค้าของเราจะอยู่ในกลุ่มลูกค้าคอน sumer ลูกค้าที่มีการใช้สอยผลิตภัณฑ์ต่างๆในชีวิตประจำวันนั่นเองครับรายชื่อลูกค้าต่างๆก็ปรากฏตามที่ท่านเห็นนะครับก็จะเป็นลูกค้า multinational หรือลูกค้าในประเทศไทยก็ตามจากที่ผ่านมาในรอบทศวรรษที่ผ่านมาเรามีอัตราการเจริญเติบโตอย่างต่อเนื่องโดยเฉลี่ย 8% 4% แล้วก็เราเป็นผู้ผลิตนอกจากการเป็นผู้ผลิตเราเป็นผู้สร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์ต่างๆตั้งแต่ให้บริการการออกแบบผลิตภัณฑ์การพัฒนาผลิตภัณฑ์ให้กับลูกค้าอย่างครบวงจร I should add that within the consumer sector, we are focused across food and beverage, personal care, and home care. These are the 3 core sectors. กล่าวไปแล้วในสินค้าคอน sumer ของเราอาจจะแบ่งได้เป็น3 กลุ่มแรกก็คืออาหารและเครื่องดื่มกลุ่มที่2ผลิตภัณฑ์เครื่องใช้ส่วนบุคคลหรือ personal care แล้วก็ผลิตภัณฑ์เครื่องใช้ในบ้านหรือว่า home care เป็น3 กลุ่มคอน sumer product ของเรานะครับ As you can see on page 8, our industry is healthy, and amongst all the different types of packaging, plastics is growing the fastest, and rigid plastics is growing estimated to grow at 4.4% globally. And what is driving this growth is the replacement of other packaging materials with cost-effective, high-performance plastics. So we are in a healthy industry. จากการศึกษาครับในผลิตภัณฑ์ต่างๆที่มีใช้ในโลกเราเนี่ยจะประกอบด้วยผลิตภัณฑ์วัสดุหลายๆอย่างพลาสติกไม่ใช่เป็นเพียงวัสดุชนิดเดียวนอกจากนั้นยังมีโลหะกระดาษแก้วและอื่นๆแต่ว่าที่เราสนใจในบรรจุภัณฑ์พลาสติกผลก็คือบรรจุภัณฑ์พลาสติกมีอัตราการเจริญเติบโตที่สูงกว่าบรรจุภัณฑ์ชนิดอื่นสืบเนื่องมาจากความเหมาะสมด้านต้นทุนราคาความสะดวกในการผลิตและคุณสมบัติต่างๆโดยเฉลี่ยแล้วพลาสติกจะมีอัตราการเจริญเติบโตอยู่ที่ประมาณ 4.4% ตามที่เห็นแล้วก็ไทยพลาสติกเองถ
จะมีการเจริญเติบโตดังกราฟที่ผ่านมาเห็นว่าเรามีการเจริญเติบโตย้อนหลังประมาณ 8% นั่นหมายถึงว่า Tpac เราเติบโตมากกว่าขนาดเฉลี่ยของตลาดประมาณเท่าตัวครับ So now, members of the press, we are excited to introduce our first ever acquisition, which is the acquisition of Sunrise Containers India. So Sunrise Containers is a top tier packaging company in India, ranked number 3, it's the 3rd largest. And its customers also complement that of Tpac. It is also serving consumer good companies. Its portfolio is predominantly food and beverage, which again reflects that of Tpac. And with this acquisition, we deepen our penetration into the pharmaceutical sector. Sunrise works with pharmaceutical companies such as Pfizer, Merck, Abbott, and approximately 20% of its sales are pharmaceutical. And with this acquisition, Tpac will get a deeper penetration into pharmaceutical. Also, the company has been growing at a compound average growth rate of 30% of its EBITDA over the past 3 years. ครับตอนนี้เราก็รู้สึกหลังจากที่เราได้ดำเนินการศึกษาในเรื่องราวต่างๆมาเป็นระยะเวลานานเราก็ค้นพบบริษัท Sunrise Container ในประเทศอินเดียซึ่งบริษัท Sunrise Container มีคุณสมบัติที่เหมาะสมตามคุณลักษณะของที่ Tpac มองไว้นะครับ4ประการด้วยกันประการแรกก็คือ Sunrise เป็นบริษัทท็อปเทียร์ในประเทศอินเดียดูจากกราฟจะเห็นได้ว่า Sunrise มีปริมาณการผลิตการขายอยู่ที่ลำดับที่ 3 ของในประเทศอินเดียของเขาเองนะครับประการที่ 2 Sunrise มีธุรกิจอยู่ใน consumer sector เหมือนกับ Tpac ที่เราดำเนินการอยู่รายนามลูกค้าต่างๆที่เราเห็นอยู่ในของ Sunrise เนี่ยก็จะมีทั้งบริษัทข้ามชาติแล้วก็บริษัทท้องถิ่นซึ่งถึงแม้ว่าบริษัทท้องถิ่นเองก็ตามก็จะมีขนาดที่ใหญ่มากซึ่งเนื่องจากประชากรของประเทศอินเดียเองเนี่ยมีขนาดมหาศาลนะครับประการที่ 3 ที่ Sunrise เป็นที่สนใจของเราก็คือ Sunrise อยู่ในธุรกิจริจิดพลาสติกเช่นเดียวกับ Tpac แล้วก็อยู่ในกลุ่มธุรกิจอาหารและเครื่องดื่มสูงถึง 80% และอีก 20% ที่เหลืออยู่ในอุตสาหกรรมฟาร์มาซิวติคอลนะครับประการสุดท้ายที่ Sunrise เป็นที่สนใจก็คือ Sunrise เองมีอัตราการเจริญเติบโตโดยเฉลี่ยสูงถึง 30% เมื่อมองในส่วนของ EBITDA ทั้ง4ประการก็เป็นเหตุผลจูงใจเพื่อให้เกิดดีลวันนี้ขึ้นมาครับ In terms of the structure, the Sunrise existing shareholder family will retain 20% of their shareholding, and Tpac will be acquiring 80% of the shareholding. And we are very excited to have this family as partners to Tpac, as they have many decades of strong Indian packaging experience. โครงสร้างของการลงทุนใน Joint Venture ตัวนี้เนี่ย Tpac ก็จะเข้าถือหุ้นใน Joint Venture 80% ในขณะที่เจ้าของเดิมครับซึ่งอยู่ในรูปของครอบครัวก็จะถือครองอยู่ในสัดส่วน 20% ทั้งนี้ก็จะมีการดำเนินงานต่อไป Tpac เองก็ยินดีที่ได้ร่วมงานกับทีมงานของประเทศอินเดียซึ่งมีประสบการณ์แล้วก็อยู่ในจุดยืนนี้มาจากระยะเวลาถึงเวลา30 ปีในเวลาใกล้เคียงกับTpacก็เช่นกันครับ India, as everyone knows, is a country with a lot of people, but
if you just pay attention to the last bottom row two statistics, that is very exciting for us, that the Indian FMCG market is expected to grow at rates much beyond that of the global FMCG market, and plastic penetration has still a lot of untapped potential in India, where plastic consumption per capita is only 10 kilograms, whereas it is 100 kilograms in America. ครับจากการศึกษาโครงสร้างเศรษฐกิจของประเทศอินเดียเองแล้วก็ที่มีส่วนเกี่ยวเนื่องกับธุรกิจพลาสติกนะครับเราให้เห็นภาพใหญ่ๆถึง6ประการตามที่เห็นในเอกสารแต่เราอยากจะไฮไลท์ในเฉพาะ2เรื่องที่มีส่วนอย่างมากสำหรับการดำเนินงานทางธุรกิจนะครับเหตุผลแรกก็คือในประเทศอินเดียเนี่ยตลาดของ FMCG หรือ Fast Moving Consumer Goods เนี่ยมีอัตราการเจริญเติบโตที่สูงมากในปัจจุบันมีอัตราการเจริญเติบโตสูงถึง 15-20% ในขณะที่ประเทศอื่นๆทั่วโลกเนี่ยค่อนข้างจะอิ่มตัวแล้วแต่ประเทศอินเดียเองเนี่ยเรียกว่ากำลังเริ่มที่จะโตขึ้นนะครับ 15-20% ของการเจริญเติบโตนี้เป็นตัวเลขที่ซึ่งน่าสนใจมากประการที่2ที่สำคัญที่สุดก็คือปริมาณการใช้พลาสติกต่อหัวนะครับต่อประชากรเนี่ยมีจำนวนที่ยังต่ำอยู่มากในปัจจุบันจากการสำรวจรวบรวมข้อมูลเนี่ยอัตราการบริโภคพลาสติกมีเพียง10กิโลต่อหัวของประชากรเมื่อเทียบกับประเทศไทยซึ่งมีจำนวนสูงถึง40หรือสูงที่สุดในโลกจะเป็นที่อเมริกาสูงถึง100กิโลทั้ง2ข้อนี้จะเห็นได้ว่ายังมีปริมาณให้เจริญเติบโตได้อย่างมหาศาลในตลาดในประเทศอินเดียนั่นเองครับ As you can see on this page, Sunrise has got a strong margin profile, and with this acquisition, Tpac's margins will be expected to further improve. From EBITDA margin of Sunrise is 20% and Tpac of 17%. So after this acquisition, our blended margin should improve to approximately 18%. Also, you can see that our EBITDA should double with this transaction, as well as our revenues. So, in summary, this doubles the size of Tpac. ครับจากตัวเลขทางการเงินนะฮะมีทำตัวเลขเปรียบเทียบให้ดูทั้งของ Tpac เองแล้วก็ที่ของ Sunrise จากตัวเลขต่างๆทุกท่านจะเห็นได้ว่าตัวเลขของ Sunrise เป็นตัวเลขที่ดีมากเลยนะครับเมื่อเทียบกับของ Tpac ไม่ว่าจะเป็นด้าน EBITDA หรือ Margin นะครับ EBITDA ของ Sunrise เนี่ยสูง 19.9% ขณะที่ของ Tpac 17% โดยประมาณเพราะฉะนั้นในการควบรวมกิจการการเข้าถือหุ้นรวมแล้วเนี่ยในกราฟที่2หน้าที่2ถัดไปเนี่ยตัวเลขจะสูงขึ้นเหมือนกับเสมือนว่าขนาดของ Tpac เองเนี่ยจะมีการเติบโตไปถึงเท่าตัวทีเดียว So finally, to summarize the 5 key points of this transaction, Tpac has reported a record Q3 2017 net profit. Year to date, our net profits are 23% above the previous year. Our rigid plastic packaging industry is healthy, and in Thailand, we are well positioned as a top-tier player. Secondly, Tpac will be entering into an agreement to acquire 80% of Sunrise Containers. This transaction will be subject to a shareholder approval, where our EGM
is to be on 15th of January 2018. Sunrise 3-year EBITDA CAGR is 30%. With this acquisition, Tpac will become a top-tier packaging player in India. This transaction also is accretive. It improves Tpac's margins and doubles our EBITDA. And lastly, we will further diversify our customer base, and by focusing on the consumer sector, we believe we should be able to generate non-cyclical outside shareholder returns. Thank you. ครับโดยสรุปนะครับสามารถสรุปได้เป็น5หัวข้อใหญ่ๆที่จากการแถลงในวันนี้ในหัวข้อแรกก็คือผลการดำเนินงานของไทยพาสแพคในไตรมาสที่3เรามีอัตราการเติบโต 23% เมื่อเทียบกับปีก่อนหน้านะครับแล้วเรายังคงก้าวต่อไปในฐานะของผู้นำผู้ผลิตวิจิตรพลาสติกในเมืองไทยแล้วเราเชื่อมั่นที่เราจะยังคงอยู่ในท็อปเทียร์แมนูแฟคเจอร์ได้อย่างนี้ต่อไปหัวข้อที่2ที่จะสรุปก็คือเราตกลงใจที่จะดำเนินการขออนุมัติจากที่ประชุมวิสามัญผู้ถือหุ้นในเรื่องของการทำ joint venture กับบริษัท Sunrise ในอัตราส่วน 80-20 โดยจะมีกำหนดการประชุมวิสามัญในวันที่ 15 มกราคม 2561 บริษัท Sunrise เป็นบริษัทซึ่งมีการเจริญเติบโตในอัตราที่สูงถึง 30% EBITDA ในช่วง 5 ปีที่ผ่านมาแล้วก็ขอยืนยันว่าในการควบรวมครั้งนี้จะเป็นการส่งผลในการเพิ่มมูลค่าแก่ Tpac และเป็นการเพิ่มขนาดของ Tpac ในทางด้าน EBITDA เพิ่มถึง1 เท่าตัวในขณะเดียวกันไทยพาสแพคก็จะเป็นโอกาสที่เราจะสามารถที่จะ diversify ออกไปในทางธุรกิจอื่นๆหรือกลุ่มลูกค้าอื่นได้ต่อไปทั้งนี้เรายังยืนยันอยู่ในส่วนของธุรกิจเกี่ยวเนื่องซึ่งไม่ใช่เป็นธุรกิจที่มีการขึ้นลงนะครับnon-cyclical นะครับ cyclical นะครับก็คือธุรกิจที่มีความคงเส้นคงวามากทั้งนี้เพื่อเอื้อประโยชน์ให้กับผู้ถือหุ้นทั้งหมดโดยส่วนรวมนั่นเองครับก็ขอขอบคุณทุกท่านครับจะเป็นแจ้งชื่อในระบบเลยครับ Sunrise Containers. แจ้งเลย ขณะนี้อยู่ระหว่างการดำเนินงานจดทะเบียนบริษัทดังกล่าวนะครับเราเสนอที่จะใช้ชื่อแต่ยังไม่ได้รับการอนุมัติที่ประเทศอินเดียชื่อบริษัทตอนนี้ก็คือ Tpac อินเดีย Tpac อินเดียครับคือacquire หุ้น 80% ของ Sunrise Container แล้วก็กลายเป็น Tpac อินเดียอย่างนี้หรอคะเป็น joint venture หรือว่าเป็นบริษัทแยกกับ joint venture เลยคะเป็นบริษัทลูกของ Tpac ที่อยู่ในอินเดียหรือเปล่าครับหรือว่าเป็นบริษัทในเครือของ Tpac ที่ไม่ได้แยกต่างหากออกไปไม่ใช่เป็นในรูปของสาขาเพราะว่าเหล่านี้เนี่ยขณะนี้จริงๆแล้วอยู่ในระหว่างการศึกษาตามข้อกฎหมายด้วยเพราะว่ายังมี2 ทางเลือกนะครับทางเลือกที่1ก็คือจดทะเบียนบริษัทดังกล่าวเนี่ยแล้วบริษัทอันนี้เนี่ยจะถือครองซื้อ Sunrise อีกทีหนึ่งเพื่อเหตุผลในเรื่องของภาษีต่างๆในประเทศอินเดียเองมีข้อกฎหมายต่างๆที่แตกต่างไปจากเมืองไทยแต่ในที่สุดแล้วเนี่ยบริษัท Sunrise Container เนี่ยจะถือหุ้นโดย Tpac 80% ครับก็คือจดทะเบียนในตลาดหุ้นอินเดียด้วยบริษัทSunrise จะไม่อยู่ในตลาดหุ้นอินเดียเป็นบริษัทมหาชนแต่ไม่ได้จดทะเบียนในตลาดหุ้นครับก็ยังเป็นดำเนินการอยู่เหมือนเดิมไม่ได้จดทะเบียนในตลาดหุ้นอินเดียเป็นคำนิดนึงครับ2,000คือผมได้อ่านในรายงานที่แจ้งตลาดนะครับเข้าใจว่าไม่เกินงบลงทุนไม่เกิน 2,900 กว่า 2,200 นี่คือ 80% นะครับถ้า100
ในส่วนที่จะต้องแจ้งตลาดหลักทรัพย์เนี่ยคือเราต้องแจ้งในยอดเต็ม 100% นั่นคือ 2,900 แต่ 2,200 ก็คือ 80% ของการที่เข้าใจนั่นเองแต่เราจำเป็นจะต้องแจ้งเต็มรวมร้อยเพราะว่าเรามีออปชั่นในเรื่องของการซื้อหุ้นออปชั่นใน 20% ในส่วนที่เหลือในอีก 3 ปีข้างหน้าคือถ้าผ่านกฎหมายอินเดียเนี่ยก็จะเป็นจำนวนเงินตรงนี้เพราะเข้าใจว่าจำนวนเงินตรงนี้เนี่ยก่อนภาษีใช่ไหมเพราะว่าเห็นบอกว่าถ้าเกิดเราซื้อผ่านตอนแรกเนี่ยจะมีเรื่องสิทธิประโยชน์ทางภาษีถูกไหมครับทีนี้ผมเลยเข้าใจว่าไอ้แม็กซิมัมไม่เกิน 2,900 ก็คือก่อนภาษีก็คือจะไม่มีน่าจะคือถ้าจะมีภาษีก็น้อยมากแต่ถ้าอีกวิธีหนึ่งเนี่ยเสียภาษีปกติเนี่ยนะฮะอันนี้ก็อาจจะเป็นก็ห้ามเกินตรงนี้นะครับเพราะเราบอกตลาดว่าแม็กซิมัมไม่เกิน 2,900 บาทจะไม่เกิน 2,900 ตรงนี้ครับอันนี้เป็นตัวเลขที่เราสรุปมาแสดงว่าตัวนี้นี่คือรวม worst case ที่ว่าอาจจะโดนเสียภาษีเยอะหน่อยแล้วถ้าเกิดประหยัดภาษีได้ประหยัดได้ประมาณเท่าไหร่100 ล้านครับในส่วนภาษีผมเนื่องจากผมไม่ได้ทราบไม่ชำนาญในตัวเลขเรื่องภาษีขออนุญาตต้องไปหาข้อมูลเพิ่มแต่อาจจะไม่มีนัยยะมากใช่ไหมครับMr. Chairman, I have 2 questions for you. So first, do you aim any synergy to acquire sometimes, for example, R&D or distribution? Absolutely. So I think one of the key things is with this acquisition, we will be able to serve our customers in Thailand, who, as you can see, many of them are multinationals with significant presence in India. We will now be able to serve them in India. The more countries we are able to work with them, the more supply chain efficiencies we are able to give them. Secondly, from an R&D perspective, we are staying focused in rigid plastic technology. So both our R&D teams will combine. They have over 30 years of rigid plastic R&D experience. So do we. So absolutely, that should be a huge benefit for us. How about purchasing the raw materials? We will certainly be trying to extract all procurement efficiencies as well. Across machinery, molds, and potentially even on raw materials. Second, so although today's presentation is mainly to acquire Sunlight, how about any expansion in Thailand? In Thailand, we have a very strong positioning. We are a top-tier player, and as you can see, we are growing well. So in Thailand, our plan is to continue as we have been doing. Correct. What is the market share in Thailand? It's hard to say, it's hard to quantify it, and I don't just want to throw a number there without really having, because it's, with all what we can say is that within our sector of being a rigid plastic packaging company for the consumer sector, we are a top tier player. I can't quantify exactly what is our market share. Thank you. Can I add a little more about that? Then could you give a little, explain a little about how is your competitive strategy within Thailand market? Because we have a big plastic players
well. So how do you stay at the top? We are one of the largest and we are one of the most established, given that we have over 30 years experience. And now by spreading our wings and going international, this makes us a much more exciting value proposition to a lot of our customers. We live in a global world. Our customers would like us to serve them in more areas than just Thailand. So this is certainly part of our competitive strategy to stay ahead. And of course, with this acquisition, we further develop our rigid plastic R&D platform that is also critical to making sure we are able to offer our clients the best rigid plastic packaging solutions in the shortest of lead times. หลังจากดีลซันไลท์เนี่ยเสร็จแล้วปีหน้ารายได้จะเติบโตประมาณเท่าไหร่ครับ หลังจากดีลเนี่ยซึ่งเราเชื่อว่าจะใช้เวลาถึงประมาณกลางปีหน้านะครับถึงจะเสร็จสิ้นเนี่ยก็ขนาดของรายได้บิดด้าเนี่ยก็เชื่อว่าจะโตขึ้นเท่าตัวอันนี้คือทางด้านเฉพาะรวมกันในขณะนี้แล้วก็การเติบโตประมาณประจำปีอีกประมาณ 8% ฉะนั้นรวมแล้วก็โตขึ้นประมาณเท่าหนึ่งครับขอโทษนะครับ ทีนี้เหมือนว่าจะเสร็จสิ้นการควบรวมประมาณกลางปีหน้าใช่ไหมครับทีนี้ก็เลยกลายเป็นว่าการเติบโตเนี่ยอาจจะสัก 50% นะครับนึกออกไหมครับคือเรารวมยอดเขากลางปีเรามีการรวมเนี่ยนะครับน่าจะไม่ถึง100แล้วเรายังยึดตัวเลขตัวนี้อยู่นะ80-20 ตรงนี้เพราะเรา valuation ตอนช่วงที่ผ่านมาช่วงที่เวลาใดเวลาหนึ่งแล้วก็เสร็จสิ้นตัวเลขเป็นตัวเลขนี้จะไม่เปลี่ยนแปลงครับเพราะว่าอย่างนี้ที่ผมเข้าใจมันเสร็จจากครึ่งปีหลังเนี่ยก็เลยอาจจะรายได้ของเขาตอนนี้1,700 ล้านน่าจะเหลือ900อะไรอย่างนั้นหรือว่ารวมมันทั้งปีเลยครับผมก็ใจกับคำถามอีกทีนึงนะครับอ๋อครับก็คือให้ถามซ้ำใช่ไหมก็คือเหมือนกับว่าเราจะมีการอนุมัติขออนุมัติเนี่ยมกราใช่ไหมครับปีหน้าแล้วก็จะทำการเทคโอเวอร์เสร็จสิ้นเนี่ยภายในกลางปีหน้าใช่ครับทีนี้ถ้าเราเริ่มกลางปีหน้าทุกอย่างโอเคแล้วเนี่ยมันเท่ากับเราจะบุ๊กรายได้ของซันไรส์เข้ามาเนี่ยก็ประมาณแค่ครึ่งปีหลังถูกๆนะครับทีนี้ผมเลยอย่างที่ทางผู้บริหารบอกว่าเนี่ยรายได้โตเท่าหนึ่งอย่างเงี้ยผมก็เลยอยากจะถามนิดนึงว่าอาจจะโตสักครึ่งนึงสัก 50% ไหมเพราะเราไม่ได้แอคไฟเต็มปีอะไรอย่างเงี้ยครับ Yeah, so that part of that 2.9 number is because we will be taking 2.9 yes, yes, because that 2.9 includes the 11% interest that we start paying them from February in order to start getting คำตอบนะครับตัวเลขที่แจ้งตลาดหลักทรัพย์ไป 2,900 ล้านนั่นเป็นการตัวเลขซึ่งประเมินทั้งรายได้ทั้งดอกเบี้ยต่างๆที่จะเกิดขึ้นในระหว่างการทำช่วงครึ่งปีแรกนะเพราะฉะนั้นเราทำตัวเลขล่วงหน้าไปแล้วเสมือนว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเริ่มเกิดขึ้นในต้นปีก็คือจะรวมรายได้ทั้งปีเลยครับตัวเลขนั้นถึงมองว่าสูงขึ้นจนไปถึง 2,900เผื่อรายได้ที่จะเกิดขึ้นในช่วงมกราถึงกลางปีแล้วก็รวมไปด้วยใ
ทีนี้เนี่ยมีโอกาสอะไรที่ทำให้คนขายก็จะไม่ขายตัวนี้ไหมครับน่าจะไม่มีแล้วนะครับเพราะคณะกรรมการเขาว่าคือมันเป็นเทอริสนะครับแต่ว่าถ้ามันเกิดก็ไม่ดีแต่ว่าถ้ามันแต่คิดว่าคงไม่เกิดแต่คิดว่าน่าจะที่คุยกันมาน่าจะไม่มีอะไรพลิกล็อกนะ ก็ไม่มีอะไรที่จะสมบูรณ์100%นะครับแต่เท่าที่ดูเราศึกษามาแล้วก็ทำดำเนินการมาต่างๆเนี่ยไม่ควรจะเกิดขึ้นเป็นอย่างยิ่งครับจะเรียกว่าไม่มีทางเราก็ไม่กล้าพูดว่า100%นะแต่เชื่อว่าไม่เกิดขึ้นครับเชื่อว่าดีลตกลงด้วยดีอย่างเขาขายนี่พอจะบอกเหตุผลได้ไหมครับว่าเพราะว่าอย่างฟังพรีเซนต์เมื่อกี้เนี่ยโอ้ดูตลาดเติบโตมากเลย FMCG อะไรเขามีเหตุผลอะไรที่จะขายไหมและอีกข้อหนึ่งว่าทางคนเดิมที่อยู่ใน Sunrise เนี่ยมีคนมาช่วยบริหารนะหรือเราต้องส่งคนไปSunrise เป็นธุรกิจซึ่งก่อตั้งโดยคนในครอบครัวนะครับแต่ผู้ที่ดำเนินการบริหารหลักจริงๆเนี่ยได้แก่พ่อกับลูก2 คนพ่อกับลูกนะฮะพ่อกับลูกเนี่ยถือหุ้นอยู่ประมาณ 50% ที่เหลือ 50% คนในครอบครัวก็เป็นพี่ๆน้องๆของพ่อเนี่ยทีนี้คุณพ่อเขาก็อายุประมาณ70 กว่าแล้วเขาต้องการที่จะแบ่งสรรปันส่วนให้กับพี่ๆน้องๆเขาให้หมดภาระแล้วก็เขาจึงตัดสินใจที่จะขายกิจการตัวนี้เพื่อหาผู้ลงทุนที่จะเป็น strategic ด้วยเพื่อให้ธุรกิจดำเนินการต่อไปเพราะธุรกิจที่ใหญ่ขึ้นเนี่ยเขา2 พ่อลูกบริหารไม่ไหวเพราะว่างั้นนะแล้วก็สามารถขายได้เงินมาคืนให้กับพี่ๆน้องๆเขาซึ่งไม่ได้เกี่ยวกับในการบริหารเสร็จแล้วตัวเขาเองเขายังถือครองอยู่ 20% ที่เหลือแล้วก็ผู้บริหารทุกคนที่เป็นตัวหลักก็ยังคงดำเนินการบริหารต่อไปครับตัวกำลังการผลิตนี้ถ้าหลังควบรวมจะรวมกันเป็นเท่าไหร่นะโดยประมาณ 60,000 ตันต่อปีครับ60,000นี่แยกไหมครับของไทยเท่าไหร่แล้วก็อินเดียเท่าไหร่ไทยตอนนี้20,000 กว่าก็จะเป็น 20,000 กว่ากับ 30,000 กว่าตอนนี้ของไทยแต่เองเราทำไปซื้อประมาณ 23,000 อินเดียประมาณ 37,000คือของซันไลท์เนี่ยมีโคเวอร์ในแค่อินเดียใช่ไหมครับไม่ได้เอาบ้าออกไปปัจจุบัน Sunrise เขามีส่งออกเหมือนกันนะเขาส่งออกไปลูกค้าแถวแอฟริกาจำนวนไม่น้อยทีเดียวแล้วก็มี direct export ไปเหมือนกันถ้าหลังจากควบรวมเนี่ยสัดส่วนรายได้มันจะเป็นยังไงจากในประเทศกับต่างประเทศสัดส่วนที่เราขายในประเทศกับต่างประเทศมันจะเปลี่ยนแปลงไทยพลาสติกตอนนี้เราในประเทศ90ส่งออก10ของเขาผมจำตัวเลขไม่ได้นะฮะแต่ธุรกิจอะไรที่ยังขายอยู่ก็ยังขายอยู่เหมือนเดิมเพราะฉะนั้นก็เอามารวมมาทั้งเองแล้วก็ซินเนอร์จี้ที่เกิดขึ้นก็จะมีตลาดใหม่หรือการไขว้กันการหาลูกค้าที่เป็นเรื่องงานก็ซึ่งจะต่อไปถ้าต่างประเทศมันจะเพิ่มขึ้นไหมเพราะว่าเราเข้าไปเทโครงสร้างรายในของอินเดียแล้วก็ราคาผลิตก็เยอะกว่าส่วนใหญ่แล้วในอินเดียเองเนี่ยเขาผลิตขายในบ้านเขาเป็นหลักอยู่แล้วบ้านเขาประชากรเยอะมากแล้วเราก็ยังไม่คิดที่จะส่งจากอินเดียมาขายเมืองไทยหรือจากเมืองไทยไปขายอินเดียเพราะ
ในธุรกิจของการทำผลิตภัณฑ์ประเภทนี้เนี่ยค่าขนส่งเป็นปัจจัยหลักมากนะแล้วก็เรื่องภาษีด้วยธุรกิจยังคงดำเนินไปเหมือนเดิมปัจจุบันเป็นอยู่ครับ หลังจากเราเข้าซื้อของสไลด์แล้วเราปรับเพิ่ม capacity การผลิตเนี่ย ของเราเองที่แพ็กเองในเมืองไทยเนี่ยเราจะมีแผนการขยายธุรกิจของเราเป็นไปตามปกติของเราอยู่แล้วนะเช่นการลงทุนเรามีการลงทุนปีนึงตั้งงบประมาณไว้ประมาณ80 ล้านบาทถึง100 ล้านบาทนี่ก็เป็นแผนของเราอยู่แล้วแล้วก็ที่ Sunrise เองเนี่ยในช่วง 3-4 ปีที่ผ่านมาเนี่ยก็มีการขยายการลงทุนไม่น้อยรู้สึกจะประมาณ400 ล้านบาทในช่วง 3-4 ปีที่ผ่านมาปีหน้าถ้าของไทยจะเพิ่มไหมครับเพิ่มพลังการผลิตเพิ่มไหมในประเทศของไทยของที่แพ็ค ที่แพ็กปีหน้าหัวข้อนี้ disclose ได้หรือเปล่าเลยมันเรามีประชุมพอร์ตเมื่อวันที่แล้วมีวาระนี้อยู่ด้วยรู้สึกวาระเรื่องเสนอแผนงบลงทุนของปี 2561 ผ่านบอร์ดแล้วผ่านบอร์ดการประชุมไปแล้วแต่ผมไม่มั่นใจว่าเปิดผมไม่แม่นแล้วผมไม่ค่อยกล้าพูดเลยครับเพราะว่าพูดแล้วเดี๋ยวผิดหลังจากตัวสไลด์ที่เราควบรวมแล้วเนี่ยนะครับเราจะสามารถรับรู้ตัวแบ็กหลอกได้ไหมครับประมาณการได้ในด้านไหนครับจำนวนรายได้ของกำลังการผลิตการขายของตัวสไลด์ครับมันจะเพิ่มเข้ามาสักเท่าไหร่No focus on exact. We, based on the historical growth, expect the historical trend to continue. ครับสำหรับของ Sunrise เองเนี่ยที่ผ่านมาเรามองตัวข้อมูลในอดีตแล้วก็ปัจจุบันเรายังไม่ได้มองถึงอนาคตตรงนั้นนะครับเพราะฉะนั้นตัวเลขประมาณการของปีถัดไปยังไม่มีแต่ปีที่ผ่านมาปีที่ผ่านมาตัวเลขโชว์อยู่ใน presentation อยู่แล้วของเขาเนี่ย fiscal year เขาจะไม่ตรงกับอินเดียเนี่ยเขาจะสิ้นสุดมีนาคมตัวเลขที่แสดงตรงนั้นเนี่ยก็คือถึงมีนาคมปี 2017 นี้ตัวเลขที่เห็นในกราฟนะรบกวนครับจริงตัวเลขของ Q2 กับ Q3 เราก็เห็นมาเหมือนกันนะครับ Q2 เราก็ที่อินเดียเองก็ดูแล้วก็มีการเจริญเติบโตที่ดีครับประเทศเขาใหญ่ตัว 2,200 บาทที่จะใส่เงินเข้าไปทางเงินนี่มาจากไหนอ่ะจำนวนเงินเราลงทุน 2,200 ล้านบาทเราจะ finance เราจะมีแรงการทุนในประเทศหรือต่างประเทศรวมๆกันว่าถ้าคือเป็นยังไงกู้คือใช้ เป็นกู้ สา ค มา รั ร บ ถการเงิน เป็นกู้ครับ ทั้งในและต่างประเทศ จะมีทั้งแหล่งเงินกู้ในประเทศและก็ต่างประเทศคาดว่านะครับตอนนี้ยังไม่สรุปอยู่ในระหว่างการทางคณะกรรมการบริหารยังกำลังดำเนินการอยู่ต้องทั้งนี้ทั้งนั้นจะดำเนินการก็ต่อเมื่อจะดำเนินการได้ก็ต่อเมื่อหลังประชุมได้รับอนุมัติจากผู้ถือหุ้นนะครับถึงจะดำเนินการได้ตอนนี้ยังทำไม่ได้เข้าใจว่าหลังจากกู้เนี่ยเราน่าจะ reach ตัว max debt to equity แล้วว่าน่าจะสัก2-3 เท่าทุกคนอาจจะเชื่อว่าอย่างนั้นนะครับตัว DE อาจจะสูงมากแต่จากการศึกษาของเราเนี่ยเชื่อว่าถึงเวลานั้นแล้ว DE ของเราจะอยู่ที่ประมาณ 1.9 เท่าเวลานั้นนี่หมายถึงว่าหลังจากซื้อแล้วนี่ใช่ไหมครับเพราะในช่วงเวลาที่เกิดเหตุการณ์ transaction ขึ้นเนี่ยช่วงกลางปีหน้าณปัจจุบันเรามี debt ติดลบอยู่เป็น positive cash เป็น negative debtนี่อย่างบริษัทอินเดียที่เขาจะปิดงบทุกมีนาเป็นอย่างนี้ทุกบริษัทใช่ไหมครับส่วนใหญ่เข้าใจว่าส่วนใหญ่แล้วทีนี้เนี่ยพอหลังจากควบรวมกันแล้วเนี่ยเขาจะเปลี่ยนตามเราน่าจะเปลี่ยนตามเราครับหรือใครเปลี่ยนยังไงครับเทคนิคมากเลยผมว่าอ๋อทราบว่าบัญชียังไม่ทราบเหมือนกัน
นได้ไหมครับที่เราจะเอาสไลด์มาลิสต์ในตลาดถ้าเราไม่มีแผนจะจดทะเบียนในตลาดอินเดียถึงจะจดหรือไม่จดยังไงก็ตามนะครับบัญชีของ Sunrise เนี่ยต้อง consolidate กับ Tpac ในตลาดประเทศไทยแน่นอนอยู่แล้วครับยังไงก็ต้องมาควบรวมตัว consolidate ในทางงบอยู่แล้วส่วนเรื่องของการจดทะเบียนในตลาดอินเดียนั่นเป็นอีกเรื่องหนึ่งเรื่องทีนี้แผนการเราคุยกันเรื่องแผนการสักปีหน้าใช่ไหมแต่ถ้าเรามองทีแผนในสัก2-3 ปีข้างหน้ามันจะน่าจะโตไปเรื่อยๆหรือว่าเรายังมีแผนแบบแอคควายนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยเราความฝันเราคือยังไงครับ It's our strategy. They M&A is our strategy, and that our strategy is not changing. Stay focused on strategy. No time. ก็ยืนยันนะครับว่าการควบคุมกิจการ M&A เนี่ยเป็นกลยุทธ์ของ Tpac เราอยู่แล้วดังนั้นเราก็ยังดำเนินคงกลยุทธ์เดิมไว้แต่เรื่องอนาคตก็ไม่สามารถที่จะตอบได้ชัดเจนแต่ยังคงนโยบายเดิมก็แสดงว่าจะใช้บริการแบงค์ไม่ใช่แค่ครั้งนี้นะครับไปเรื่อยๆตอนเราเป็นผู้ที่ทราบว่าอัตราดอกเบี้ยมันเท่าไหร่ครับยังไม่ถึงเวลาที่จะดูตรงตัวนี้ครับเราต้องผ่านการอนุมัติจากผู้ถือหุ้นก่อนที่ประชุมวิสามัญผู้ถือหุ้นวันที่15 มกราคมนอกจากดีล M&A สไลด์แล้วมีดีลที่เราเจรจาแค่ตัวนี้ตัวเดียวก็เหนื่อยมากแสดงว่าปีหน้าเนี่ยถ้าหนักของการควบรวมเสร็จผลการดำเนินงานเราเป็นนิวrecord เลยใช่ไหมครับปีหน้าปี61ปี61ก็หลังจากที่เกิดดีลนี้เสร็จสิ้นมิถุนายนก็เป็นที่แน่นอนว่าขนาดของธุรกิจของ Tpac ก็โตขึ้นประมาณเท่าหนึ่งก็ย่อมจะต้องเป็นเรคคอร์ดอยู่แล้วครับอย่างยอดตัวเนี่ยซันไลท์นี่ไม่แน่ใจว่าเขามีสัดส่วนรายได้การส่งออกสักกี่เปอร์เซ็นต์นะผมจำตัวเลขไม่ได้นะครับแต่เท่าที่นึกออกเนี่ยคือตัวเลขต่ำมากครับเมื่อเทียบกับขนาดรวมๆธุรกิจของเขาเองเพราะประเทศเขาใหญ่มากโรงงานเขาตั้งโรงงาน4 แห่งในประเทศซึ่งกระจายไปตามภูมิภาคต่างๆเพื่อให้ใกล้ลูกค้าใกล้แหล่งวัตถุดิบของธุรกิจนั้นๆที่แสดงว่า4 โรงงานเนี่ยถึงอยู่ในอินเดียเหมือนกันเนี่ยแต่คนละโลเคชั่นเพื่อที่จะเซิร์ฟลูกค้าแต่ละส่วนไม่ได้มีประสิทธิภาพที่สุดซันไรส์มี2 โรงงานอยู่ทางเหนือในเมืองเดียวกันแล้วก็ฝั่งตะวันตก3 โรงงานใน3 เมืองค่อนข้างตะวันตกนะคือภาคธุรกิจของอินเดียเนี่ยก็จะเป็นโครงสร้างที่แบ่งเขตกันไอ้คนที่ตัวนี้ไปอยู่เหนือเพราะว่าเขาตลาดเขาคือทำขวดน้ำมันปาล์มน้ำมันพืชเขาทางเหนือนี่เป็นแหล่งของการเพาะปลูกต้นปาล์มส่วนตะวันตกก็จะเป็นพื้นที่ที่จะทำพวกสินค้าของ FMCG เพราะว่ามีกลุ่มลูกค้าข้ามชาติไปตั้งแต่ไกลทำกันเยอะแต่ตะวันออกไม่มีแต่ว่าทางตะวันออกนี่จะค่อนข้างจะยากจนก็เลยไม่ค่อยมีอุตสาหกรรมแสดงว่า FMCG เนี่ยก็จะอยู่ทางฝั่งตะวันตกซะมากอะไรอย่างนี้ครับอยู่ทางด้านแถวมุมไบ
อ่านบอร์ดน่าจะได้ครับครับทางเราเองผมไม่แม่นในเรื่องของการ disclose ตรงนี้นะครับผมคิดว่าจะเปิดเผยไม่ได้ตัวเลขนี้มันเป็นเรื่องอนาคตแต่เราสามารถบอกได้หนึ่งว่าโดยอดีตที่ผ่านมาหลายปีเนี่ยเรามีงบลงทุนประมาณปีละ100 ล้านบาทซึ่งในปีหน้าก็คงจะใช้เกณฑ์ตัวเลขทำนองเดียวกับปีที่ผ่านมาได้ครับเพราะถึงแม้ว่าเรางบลงทุนของเราจะไม่ได้การลงทุนเพื่อเครื่องจักรใหม่เพื่อพลังงานผลิตเราก็ยังมีงบลงทุนเพื่อเปลี่ยนเครื่องจักรให้ทันสมัยมากขึ้นเพื่อลดพลังงานเพิ่มประสิทธิภาพต่างๆเพราะเครื่องจักรเราบางเครื่องดำเนินการมาเกือบ20 ปีแล้วก็จะต้องมีการทยอยเปลี่ยนไปเรื่อย ขอถามนิดนึงเกี่ยวกับการดำเนินงานที่ผ่านมาถ้าจำไม่ผิดสักปีที่แล้วเนี่ย EPS อยู่ที่มัน 0.5 อะไรเงี้ยแล้วก็เริ่มลงมาละเริ่มลงมาเมื่อเร็วๆเนี่ยเหลือสักปีนึง 0.4 เงี้ยแต่ว่า Q3 ปีเนี่ยมันยังโตแบบตื่นเต้นมากที่เพิ่งประกาศของล่าสุดนะครับตรงนี้ไม่ทราบว่าเราไปมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปที่ทำให้มันเกิดขึ้นอย่างนี้แล้วมันจะเกิดไปเรื่อยๆหรือเปล่าคือหมายว่าเราแก้ปัญหาตรงนั้นไปหรือยังนะก็จากที่เมื่อครู่ได้เรียนไปนะครับใน Q3 เนี่ยเรามีการเจริญเติบโตของลูกค้าเราแล้วก็กำลังผลิตของเราด้วยมันคู่กันย่อมันมาเพราะก่อนหน้านั้น Q2 เราอาจจะสะดุดไปเหมือนกันว่ามีปัญหาเรื่องการผลิตไม่ได้ตามเป้าเรื่องของแรงงานต่างๆนะครับเรามีประเด็นเรื่องของแรงงานด้วยการขาดคนต่างๆเลยใน Q3 เราก็สถานการณ์เราคลี่คลายเราก็เปิดเครื่องจักรผลิตได้เต็มที่ตอบสนองการส่งมอบให้กับลูกค้าซึ่งมีเข้ามามากขึ้นจำนวนการผลิตสูงขึ้นอย่างเห็นได้ชัดพอเครื่องจักรเราเดินได้ต่อเนื่องเรามีการวางแผนการผลิตต่างๆให้ต่อเนื่องมากขึ้นเนี่ยต้นทุนเราก็ลดด้วยแล้วมันช่วยรับกันทั้งด้านฝั่งขายแล้วก็ต้นทุนเองก็เลยมีผลทำให้ผลประกอบการของเราออกมาตามที่เห็นครับเราเองก็ประทับใจกันอีกประการหนึ่งก็คือว่าต้นทุน raw material เนี่ยราคาค่อนข้างคงเส้นคงวาไม่เหมือนเมื่อ5 ปี 6 ปีที่แล้วซึ่งภาวะราคาน้ำมันเนี่ยมีการพลิกผันเปลี่ยนแปลงเร็วมากเลยช่วง2 ปีนี้ก็น่าจะนิ่งที่อย่างโอเคตรงนี้ผมเข้าใจว่าคนก็อาจจะไม่ได้ขาดเป็นปัจจัยหลักอาจจะไม่ได้ขาดคนอาจจะเป็นว่าเรามีระบบการบริหารงานในภาคปฏิบัติงานเนี่ยมันอาจจะลงตัวมากขึ้นอะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็บวกกับการที่ยอดขายมาได้มากออเดอร์มาได้มากขึ้นทีนี้ถ้าเราไปฟังดูเศรษฐกิจช่วงนี้ไม่ค่อยดีไหมครับมีสาเหตุมาจากอะไรที่ทำให้มันโตขึ้นมาจากเซกเตอร์ไหนอะไรอย่างนี้ครับจริงๆ consumer products ที่เราทำอยู่นะครับระหว่างไตรมาสต่อไตรมาสแล้วเนี่ยดีขึ้นนะเศรษฐกิจดีขึ้นเพราะสินค้าที่เราทำเป็นสินค้า consumer แล้วก็สินค้าที่เราทำเราไม่เป็นสินค้าซึ่งเป็นฤดูกาลช่วงพีคช่วงไม่พีคเราก็น่าจะไปเรื่อยไปได้แต่ถ้าถามทางเศรษฐกิจทุกวันนี้จนถึง forecast ในอนาคตเนี่ยก็คิดว่ายังโมเมนตัมได้ยังประมาณนี้อยู่ครับ ตัวรายได้ของเรามันจะมีผลกระทบกับอัตราแลกเปลี่ยนเลยในปีที่ผ่านมา12 เดือนย้อนหลังมาจากค่าเงินบาทที่แข็งขึ้นจะมีผลต่อเราในด้านขายเพราะเรามี direct export อยู่ประมาณ 10% ในธุรกิจของ Tpac เองครับ
แล้วในส่วนนี้ก็จะกระทบในส่วนของค่าเงินบาทแข็งรายได้เราในส่วนของ US มันก็จะน้อยลงไปนิดนึงแต่ไม่ได้เป็นปัจจัยสำคัญอะไรครับแล้วก็เราเองเราก็พยายามใช้กลยุทธ์ทางด้านการบริหารเงินตราต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นการสวอปการฟิกซ์เรทอะไรต่างๆเนี่ยเราก็พยายามทำเพราะเราจะมีรายได้เข้าทุกเดือนในส่วนของอีกงานเอ็กซ์พอร์ตอันนั้นเราก็มีภาคซื้อวัตถุดิบซื้อเครื่องจักรเป็นเงินต่างประเทศเช่นเดียวกันอีกนิดนึงนะครับอย่างโทษนะครับKLM เนี่ยเขาคิดว่าจะบริหารไปเรื่อยๆนะเพราะว่ามันมีออปชันที่ว่าอีกสัก2-3 ปีเนี่ยก็จะขายหุ้นให้เรา 100% เลยก็ได้จาก 20% ที่เหลือให้เรียบร้อยเนี่ยเขามีมุมมองที่ไปคุยกันมาจะบริหารไปเรื่อยๆหลักธุรกิจนี้มากหรือจะไปแล้วถ้าเกิด worst case เข้าไปเนี่ยเราจะส่งผลกระทบยังไงกับทีมครับก็จากการที่พูดคุยกันมาแต่ละเวลานานนะครับเราก็เชื่อมั่นว่าทางครอบครัวเนี่ยก็ยังทำงานร่วมกับเราในระยะเวลายาวนานครับมีสองคำถามสุดท้ายนะครับท่านใดจะถามขอ2 คำถามสุดท้ายครับงั้นจากวันแรก เดี๋ยวถามซะเลยครับมูลค่าพวกตลาดบรรจุภัณฑ์พลาสติกแบบแข็งอันนี้ FMCG และพวกนี้ในอินเดียนะครับเอาแบบภาพใหญ่ๆก็ได้ว่ามันมีมูลค่าประมาณเท่าไหร่จะได้รู้ market share ของแต่ละเจ้าเนี่ยครับคำถามที่ท่านถามมานะครับก็เป็นคำถามที่ทางเราเองเนี่ยได้ผ่านการศึกษามาซึ่งเราอยากหาคำตอบเหมือนกันแต่ระยะเวลาที่ผ่านมาเป็นการยากที่ได้ตัวเลขเหล่านี้มายากมากแต่ตลาดก็ใหญ่มากๆนะครับเพราะฉะนั้นเราจึงคำตอบเดิมที่คุณเควินบอกก็คือเรายังไม่อยากให้ตัวเลขในสิ่งที่เราไม่มีที่มาที่ไปชัดเจนก็หวังว่าใน Opportunity Day คราวหน้าเนี่ยเราอาจจะให้ตัวเลขได้ถ้าเราศึกษาต่อไปนะครับคราวหน้ามานี่คือของเป็นงวด Q4 ของปี17ครับจะได้ลางานมาฟังเลยยังบอกไม่ได้เหมือนกันนะทุกทีที่เราไม่ได้มาหลายครั้งนะสิ่งที่เขาหาตัวเลขมาได้คร่าวๆนะฮะไม่ใช่บรรจุภัณฑ์ตามที่ท่านถามนะครับ FMCG products รวมทั้งหมดเนี่ย 75,000 ล้านเหรียญรวม product รวมทุกอย่าง 75,000 ล้านเหรียญใน FMCG เนี่ยประกอบไปด้วยหลาย
ลายๆแบบนะครับเฉพาะอาหารเครื่องดื่มฟู้ดเนี่ยฟู้ดประมาณ 40% บนตัวเลขนะครับได้เยอะ So thank you very much, members of the press. Thank you for coming, and we look forward to engaging with you more in the near future. Thank you so much. ขอบคุณครับ ชอบงานที่เหลือ เรคคอร์ดได้อีก19 นาทีพี่อ๋อ มัน 20 นาทีตัดไฟล์นี่ ไปเวลาเราเปิดอันนี้มันจะเป็นโหมดเสียง ผมมาเซตไว้ที่ออโต้ อ๋อให้ frequency response มันคืออะไรใกล้ ความถี่ในการวินลมน้อย ดูของเก่าเลยดีกว่านะThank you very much to everyone for being here today. My name is Kevin Sharma. I'm the CEO of Tpac. On my right, I have my partner here with me, Tpac, Managing Director of Tpac. Just a little bit of background for those of you who are more new to the company. I joined Tpac 2 years ago at the time when the Lohia family invested in the company. And Tpac has been with the company pretty much ever since the company's formation over 30 years ago. This is our first strategy day for this year. Last year we held a number of opportunity days, but for this year, this is our first event. We certainly do plan to start engaging with the market more often in a more structured way. It's very encouraging for us to see this healthy turnout, and we appreciate you taking the time to learn about our small but growing company. ก็ขอกล่าวคำสวัสดีต่อแขกทุกท่านนะครับก็คุณเควินได้แนะนำตัวเองไปนะครับว่าได้ร่วมเข้ามาทำงานกับTpacเมื่อ2 ปีที่แล้วแล้วผมเป็นเดียวดิก็เป็นดีของบริษัทแล้วก็ได้ร่วมงานกับTpacมากว่า30 ปีที่ผ่านมาครับก็นับตั้งแต่ครั้งแรกที่คุณเควินได้เข้ามาร่วมงานเราก็ได้มีการจัดแถลงข่าวเช่นนี้ในงาน Opportunity Days ที่จัดโดยตลาดหลักทรัพย์เป็นครั้งแรกแต่ว่าวันนี้ก็เป็นครั้งแรกในปีนี้ที่เราเรียกว่าเป็น Strategy Day นะครับก็เราเชื่อมั่นว่าทางบริษัทเองก็อยากจะมีส่วนร่วมในตลาดมากขึ้นก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าในครั้งต่อไปเราก็จะจัดงานแบบนี้อีกก็หวังว่าแขกทุกท่านก็จะได้มาร่วมกับเราเพื่อได้ร่วมไปกับการก้าวต่อไปของบริษัทต่อไปเรื่อยๆครับ So let's just begin. We will do this in English and Thai. And the agenda for today is we will go through our operating results, and then we will touch on the background of what is Tpac, what are we so far, and then we will introduce a potential acquisition for us, which we are very excited about. ครับในวันนี้ก็จะประกอบไปด้วยการแถลง3 หัวข้อ
ในหัวข้อแรกก็จะกล่าวถึงผลประกอบการในไตรมาสที่ 3 ของปี 2017 นี้ในหัวข้อที่ 2 จะกล่าวถึงความเป็นมาของบริษัทไทยพาสแพ็คแล้วก็ก้าวต่อไปในหัวข้อสุดท้ายจะกล่าวแนะนำถึง M&A ที่กำลังใกล้จะเกิดขึ้นนะ So in Q3, Tpac achieved a record quarterly EBITDA and net profit. Our EBITDA was up 22% quarter on quarter, and year to date we are 9% up. Our net profits were 47% up quarter on quarter and 23% up year to date. This has really been driven by increased volumes. Our volumes are 9% up versus the previous quarter and 6% up versus the same period last year. And what we are seeing is that consumption has picked up for our customers, and they are putting their trust in Tpac and increasing their orders with Tpac, trusting us to deliver on quality and on time. Furthermore, as you know, in 2016 we also invested significantly in CapEx projects. We are now beginning to see the rewards of this heavy investment that we did in 2016, where we equipped ourselves with the latest manufacturing technologies. So now we are seeing these projects come on stream. And of course, operational excellence, which is very much part of our DNA. We focused a lot on manpower optimization and energy initiatives, which has also helped us keep our costs under control. So overall, a strong quarter for Tpac, and year to date we are 9% up on EBITDA. ครับสำหรับผลประกอบการของไตรมาสที่ 3 ที่ผ่านมานับได้ว่าเป็นการทำสถิติที่สูงสุดเท่าที่เคยมีมาครับทางด้าน EBITDA เรามี EBITDA เป็นจำนวนถึง 78.4 ล้านบาทโตขึ้นจากไตรมาสก่อนหน้านั้นถึง 22% แล้วก็ 9% เมื่อเทียบกับปีก่อนหน้าทางด้านกำไรสุทธิก็มียอดกำไรสุทธิถึง 37.6 ล้านบาทสูงขึ้นกว่าไตรมาสที่แล้ว 47%แล้วก็ 23% เมื่อเทียบกับปีก่อนหน้าทั้งนี้เหตุผลที่เราสามารถทำยอดได้สูงขนาดนี้เนี่ยเป็นมาจาก3ปัจจัยที่เราศึกษาดูนะครับปัจจัยแรกก็มาจากการเติบโตของปริมาณการผลิตปริมาณการขายประมาณ 9% ทั้งนี้ก็ได้รับความไว้วางใจจากลูกค้าที่ให้เราเป็นผู้ซัพพลายสินค้าที่มีคุณภาพและส่งมอบตรงต่อเวลาให้กับลูกค้าครับปัจจัยที่2สืบเนื่องมาจากการลงทุนจำนวนสูงถึง110 ล้านในประมาณ1ปีที่แล้วนะครับการลงทุนในเครื่องจักรในอุปกรณ์การผลิตต่างๆก็ส่งผลให้เห็นในปีนี้ในการที่เราสามารถนำมาใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพในการลดต้นทุนต่างๆปัจจัยสุดท้ายปัจจัยที่3ก็สืบเนื่องมาจากการจัดการภายในทางด้านการผลิตเองไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ optimize การใช้เครื่องจักรการใช้เครื่องจักรที่มีประสิทธิภาพสูงขึ้นมีการประหยัดพลังงานต่างๆในหลายด้านทั้งหมดก็ส่งผลให้ได้ผลประกอบการในไตรมาสที่ 3 อย่างที่ปรากฏ On this page, I'll just point your attention to our EBITDA margin. Our year-to-date, our EBITDA margin is 16.8%, and our EBITDA margin for last year average EBITDA margin for last year was 16.7. So slight improvement to our EBITDA margin this year so far. And we are optimistic that we will finish the year with a healthier EBITDA margin than last year. จากตารางที่แสดงในหน้านี้นะครับก็วัตถุประสงค์ต้องการจะแสดงให้ถึง EBITDA margin ซึ่งในรอบ 9 เดือนที่ผ่านมาในปี 2017 เรามียอด margin ที่ 16.8% ทั้งนี้เมื่อเทียบกับปี 2016 ปีที่แล้วตลอดปีรวมกันนะครับจะมียอด EBITDA margin ประมาณ 16.7 แล้วก็
มองในแง่ดีว่าเมื่อสิ้นสุดปี 2017 เนี่ยเราจะสามารถทำมาร์จิ้นในตัวนี้เนี่ยได้สูงกว่าปีที่แล้วเล็กน้อย So moving on then, for many of you who are new to following us, which I suspect could be a lot of you, we thought this slide could be helpful just to explain where we have come from. So Tpac was established in 1983, and all our growth to date has been organic growth. The company went public in 2005, and approximately 2 years ago, the Lohia family acquired the controlling stake. Over the past 2 years, we have worked very hard on an area that is extremely important to us, that is governance, and we are proud of achieving a 3-star CG rating in 2016 and a better CG rating in 2017. And now, November 2017, 2 years on from the change of control, we are on the verge of entering into our first M&A acquisition, and for the first time, Tpac will be having an operation outside of Thailand. ครับสำหรับท่านที่ยังไม่ได้รู้จัก Tpac มาก่อนหรือว่ารู้จักเพียงส่วนน้อยนะครับภาพนี้จะแสดงให้เห็นถึงการเติบโตของบริษัทหลังจากที่เราก่อตั้งในปี 1913 จากนั้นเราก็มีการเจริญเติบโตมาโดยตลอดทั้งนี้จนกระทั่งถึงปี 2015 หรือจนกระทั่งถึงปัจจุบันก็ว่าได้การเจริญเติบโตของ Tpac เราจะเติบโตแบบธรรมชาติเป็นแบบออร์แกนิกโดยเราจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์เมื่อปี 2005 แล้วก็ในปี 2015 หรือ 2 ปีที่ผ่านมาครอบครัวโรเฮียก็ได้เข้ามาถือครองหุ้นแล้วก็การบริหารงานของบริษัท Tpac ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาหลังจากนั้นใน 2 ปีสุดท้าย 2-3 ปีหลังเราจะเห็นได้ว่าเรามีการพัฒนาการทางด้าน CG หรือ Corporate Governance โดยที่แต่เดิมเรามีการจัดอันดับการให้คะแนนของทางหน่วยงานเนี่ยเราเคยได้รับ2 ดาวเกรดระดับ2 ดาวแล้วก็มีการปรับปรุงตัวเพิ่มมาเป็นระดับ3 ดาวแล้วก็จนปัจจุบันในปีที่ผ่านมานี่เองเราได้ระดับถึง4 ดาวนะฮะหรืออยู่ในระดับดีเยี่ยมและในเดือนนี้ก็นับเป็นอีกก้าวหนึ่งซึ่งเรามีแผนที่จะทำการควบรวมกิจการซึ่งนับเป็นการเติบโตแบบเป็นออร์แกนิกครั้งแรกของบริษัทนะก็เชื่อมั่นว่าจากนี้ไปก็จะเป็นจุดเปลี่ยนและสำคัญของ Tpac ของเราครับ So just to recap on where we are today is that today we are a top-tier rigid plastic packaging player in Thailand. At our core are consumer-focused companies, FMCG companies, multinationals, as well as regional and strong local companies. And our sector focus is split across food and beverage, personal care, and home care. We believe that by being focused on the consumer sector, this makes us less susceptible to economic shocks. And we like the consumer sector because of the defensive earning profile and the overall quite steady earnings. And that has been reflected in our history. Over the past 10 years, we have grown organically at a rate of 8%. Our estimates of the market is perhaps just over 4%, and our expectation is that organically we should target to grow double that. At our core, we are not a standard manufacturer per se. At our core is providing rigid plastic solutions. Ever increasingly, a strong R&D research platform is becoming extremely important for our clients. They expect and demand us to deliver
rigid plastic packaging solutions, not just in terms of the best aesthetics, but also form and function, making sure that we are using lighter materials, optimum materials. And so rigid plastic R&D is fundamental to our future. ครับสำหรับไทยพาสแพ็กเองซึ่งอาจจะกล่าวได้ว่าเป็นบริษัทที่มีความยั่งยืนมีความเข้มแข็งในธุรกิจครับกล่าวได้ว่ามีองค์ประกอบหลักอยู่4ประการซึ่งส่งผลให้กับบริษัทไทยพาสแพ็กอยู่ในจุดนี้ได้ประการแรกก็คือเรามีโรงงานผลิต3โรงงานอยู่ในกรุงเทพประกอบกันจนเป็นกำลังการผลิต 22,600 ตันต่อปีซึ่งเป็นขนาดที่มีขนาดพอสมควรประการที่2ก็คือเรามุ่งเน้นในสินค้ากลุ่มของลูกค้า consumer ซึ่งลูกค้า consumer เหล่านี้จะประกอบไปด้วย3กลุ่มเช่นกลุ่มธุรกิจอาหารเครื่องดื่มกลุ่ม personal care Growth, emerging market, Asian economies is where we want to position ourselves. ครับเรากำลังจะเข้าสู่หัวข้อที่3นะครับก็คือการแนะนำเกี่ยวกับการควบรวมกิจการก่อนไปถึงจุดนั้นอยากจะให้ทุกท่านทราบว่าในช่วงตลอดระยะเวลา2 ปีที่ผ่านมาที่ทางคุณเควินได้เข้ามาร่วมงานเนี่ยก็ได้อยู่ในข่ายงานของการศึกษาถึงการควบรวมกิจการในหลายๆกรณีด้วยกันซึ่งอันนี้นั้นเป็นกลยุทธ์อันหนึ่งของ Tpac ที่เราจะใช้อยู่ต่อไปนะครับทั้งนี้เรายังยึดมั่นในcriteria หรือเรามีวินัยเคร่งครัดนะครับในการที่จะเลือกสรรบริษัทเป้าหมายที่จะร่วมทุนต่างๆอยู่4ปัจจัยด้วยกันปัจจัยแรกก็คือบริษัทดังกล่าวจะต้องอยู่ในฐานะที่อยู่ในท็อปเทียร์คืออยู่ในจุดเป็นผู้นำในธุรกิจนั้นๆทั้งนี้เพื่อให้การหลังจากการควบรวมแล้วเนี่ยจะไม่ส่งผลถึงชื่อเสียงของ Tpac เพราะถ้าเราควบรวมกับบริษัทที่ไร้ชื่อเสียงเนี่ยจะส่งผลถึงชื่อเสียง Tpac จะเสียไปด้วยประการที่2เรายังสนใจเป้าหมายที่อยู่ใน consumer business ด้วยกันเองเพราะเราเห็นว่าธุรกิจที่เกี่ยวกับสินค้าอุปโภคบริโภคเนี่ยเป็นสินค้าซึ่งเป็น non cyclical ก็คือเป็นสินค้าที่มีความเสถียรของปริมาณการใช้งานไม่ขึ้นลงตามภาวะเศรษฐกิจประการที่3ที่เราเห็นว่าเป็นปัจจัยสำคัญที่เราต้องค้นหาก็คือบริษัทเหล่านั้นเนี่ยจะต้องมีความรู้จริงถึงแก่นแท้ของเทคโนโลยีมีความสามารถจริงๆในธุรกิจที่ทำอยู่เพื่อจะได้เป็นการมั่นใจในการเจริญเติบโตในอนาคตแล้วประการสุดท้ายก็คือเป็นบริษัทที่มีอัตราการเจริญเติบโตดี high growth แล้วเรายังเห็นว่าเอเชียเองก็เป็นกลุ่มพื้นที่ซึ่งมีอัตราการเติบโตสูงเพราะฉะนั้นบริษัทเป้าหมายเราก็เล็งไว้ที่ประเทศทางเอเชียก่อนอันนี้ทั้งหมด4ข้อนี่ก็เป็น4ปัจจัยในการที่เราจะเลือกสรรผู้ร่วมทุน So let us introduce our M&A target that we will very soon be entering into definitive agreements with. Sunrise Containers India is the 3rd largest packaging company in India. Its focus is the consumer sector, and many of these companies you'll see are FMCG companies in India that are growing very fast, and of course you will also notice a pharmaceutical presence. Circa 20% of their business is pharmaceutical, and 80%. Apologies for that mistake. Is it is correct. 80% is food and beverage, which complements our portfolio very well. The growth has been solid. India, as we know, is a consumption-hungry economy, and the company has been growing its EBITDA at 30% per annum, a CAGR for 3 years. ครับณขณะนี้เราก็มีความยินดีที่จะแนะนำบริษัทเป้าหมายที่กล่าวถึงนะครับก็คือบริษัท Sunrise Container ซึ่งมีองค์ประกอบ4ประการครบถ้วนตาม criteria ที่เราวางไว้
ในข้อแรกก็คือเป็นบริษัทชั้นนำในธุรกิจปัจจุบันในประเทศอินเดียเองแต่กราฟแสดงเห็นซันไรส์ปัจจุบันเนี่ยอยู่ระดับที่3สำหรับธุรกิจปัจจุบันในเงินของเขานะครับรองลงมาจากมันจูชรีแล้วก็อัลตราเองนี่เป็นบริษัทชั้นนำของประเทศออสเตรียซึ่งมีขนาดใหญ่มากนะส่วนมันจูชรีนี่ก็เป็นบริษัทท้องถิ่นของอินเดียเองซึ่งก็มีการเจริญเติบโตแบบ M&A เหมือนกันที่ประเทศอินเดียในช่วงหลังนี้เองประการที่2ซึ่ง Sunrise เนี่ยอยู่ในขายที่เราพิจารณาอย่างแรงก็คือว่ามีกลุ่มลูกค้าอยู่ใน consumer sector ทั้งนั้นเลยทั้งลูกค้าในประเทศอินเดียเองแล้วก็ลูกค้าที่เป็นบริษัทข้ามชาติประการที่3 Sunrise ทำธุรกิจวิจิตรพลาสติกนะแล้วก็มีความเฉพาะเจาะจงในสาขาที่เขาทำอยู่มีความเชี่ยวชาญชำนาญงานเฉพาะทางด้าน Food and Beverage แล้วก็ Pharmaceutical ซึ่งทางด้าน Pharmaceutical เองเนี่ยเป็นจุดหนึ่งซึ่ง Tpac ในเมืองไทยเราเองก็ยังทำอยู่แต่เป็นเพียงแค่ส่วนน้อยและประการสุดท้ายการดำเนินงานของ Sunrise ก็มีอัตราการเจริญเติบโตที่สูงถึง 30% โดยเฉลี่ยในช่วง4 ปีหลังที่ผ่านมา So the structure of this deal is that the existing shareholder will retain 20% of his equity, and Tpac will acquire 80% of the equity. There is a option, a put option, a call option for a call option for us, a put option for them, in which within 3 years, at a time of 3 years, this can be exercised. But you know, we have spent a lot of time with this founding family, and we both share the same vision for what we can potentially create together in the Indian market. And overall, we are very excited to have a very strong partner with us in India. And of course, the management team, it's fully professionalized company with a very strong professional management team, and this management team will continue in place with oversight and close reporting to us over here in Thailand. จากผลการศึกษาในการควบรวมกิจการเราก็ได้ข้อสรุปมาที่จะนำเสนอนะครับก็คือหลังจากการควบรวมแล้ว Tpac จะครอบครองมูลค่า 80% ของบริษัท Sunrise ในขณะที่ส่วนที่เหลือ 20% จะครอบครองโดยครอบครัวของเจ้าของเดิมซึ่งเป็นผู้บริหาร Sunrise แล้วก็ด้วยความร่วมมือร่วมกันที่เราได้หารือกันมาเป็นระยะเวลายาวนานเนี่ยครอบครัวที่บริหารงานรวมทั้ง management อื่นๆก็ยังคงดำเนินธุรกิจต่อไปในส่วนนี้แล้วเราเชื่อมั่นว่าจะมีsynergyที่เกิดขึ้นในระหว่างบริษัททั้งสองในอนาคตทั้งนี้ยังมีออปชั่นในส่วนของภายหลัง3 ปีหลังจากควบรวมจะมีออปชั่นในการเสนอขายหรือเสนอซื้อหุ้นระหว่างกันเนี่ยในส่วน 20% ที่เหลือLooking at Sunrise margins, they are superior to Tpac's current margins, meaning that this deal will be margin accretive as well. EBITDA margin at the EBITDA level, where they have an EBITDA margin of 20% and Tpac of 17%. สำหรับตัวเลขทางการเงินนะครับหน้านี้ก็อยากจะไฮไลท์เฉพาะในตัวของ EBITDA margin เปรียบเทียบระหว่าง Sunrise กับ Tpac Sunrise มีผลการดำเนินงานทางด้านตัวเลขต่างๆทางด้านการเงินที่ดีแทบจะดีกว่า Tpac ด้วยซ้ำไปยกตัวอย่างเช่น EBITDA margin สูงถึง 19.9% มากกว่า Tpac ซึ่งอยู่ที่ 10.9% What this does for Tpac is that it essentially doubles our EBITDA and our revenues. And as I mentioned before, it is accretive to our EBITDA margin.
หลังจากควบรวมแล้วตัวเลขรวมกันทั้งสองหลังจากควบรวมเนี่ยที่แผนตัวเจริญเติบโตขึ้นในทางด้านรายได้นะครับจาก 1,524 ล้านก้าวเป็น 2,877 ล้านหรือขึ้นประมาณ2เท่าจำนวนเดียวกันทางด้านรายได้ทางด้าน EBITDA ก็จะสูงขึ้นจาก 2,057 เป็น 526 ในขณะที่ EBITDA margin โดยรวมของทั้งบริษัทจะตกอยู่ที่ประมาณ 18% ครับ In terms of the balance sheet, you can just see Tpac is currently a debt-free company. In fact, we have a cash surplus. Sunrise has a very modest debt-to-equity ratio. At the time of expected closing, circa June, this ratio will be further reduced, and Tpac's cash surplus will be even higher. So I think this slide is just to show that both companies today have very healthy balance sheets. ครับมองทางด้านสถานะการเงินของทั้งบริษัททั้งสองบริษัทนะครับทั้งสองบริษัทมีความคล้ายกันอยู่ที่หนึ่งถ้าทุกท่านมองดูนะครับจะดูที่ตัว net debt equity หรือที่ DE ratio ที่แพ็คณขณะนี้จะ DE ratio แทบจะติดลบเพราะเรามี cash surplus อยู่ขณะที่ Sunrise ก็มี DE ratio ต่ำเพียง 0.27 เท่าและเชื่อว่ากว่าที่ transaction นี้จะเกิดขึ้นในช่วงเวลาอีกประมาณ2 ไตรมาสข้างหน้าตัวเลขเหล่านี้จะเปลี่ยนไปอีกตัวเลขของ Tpac เองก็จะมีค่าติด cash surplus มากขึ้นขณะที่ Sunrise DE ratio ก็จะลดต่ำกว่านี้ซึ่งก็เอื้อมหน่วยต่อการที่จะเกิด transaction ในเวลาที่จะถึง In terms of the customer base, as I touched on a little bit, one of the things we are extremely excited about is that our multinational customers have been saying to myself and Kirawit, when will you be able to work with us beyond just Thailand? Supply chain efficiencies are provided when we are able to work with them across markets. And looking on the left-hand side, you can see that many of our multinational customers have strong and continue to make significant investments in India. With the acquisition of Sunrise, we are now well positioned to work with our customers in India. On the Indian side, as I mentioned, we will get a deeper foothold into the pharmaceutical sector. And perhaps a lot of these companies may not be known to this audience, but these are Indian FMCG companies that are growing at very strong rates. Patanjali, for example, is a company that is almost 2 billion in revenue today. And it's a fairly new company. ITC is a large conglomerate. It's a 50 billion market cap company. Amul is India's largest dairy company, and that's a 4 billion revenue company. This one, Bunga, apologies if I'm pronouncing it wrong, is a global agribusiness and food company with a market cap of 9 billion. So we add a good, solid set of consumer good companies, and of course, very importantly, we further diversify our customer profile. ครับรายนามลูกค้านะครับของทั้งสองที่จากรูปจะเห็นว่าไม่มีการทับซ้อนกันเลยก็มองในภาพหนึ่งภาพดีแง่หนึ่งก็คือฟังก์ชัน Tpac เองนะครับลูกค้าฝั่ง Tpac เองปัจจุบันเนี่ยโดยมากในกลุ่มนี้ซึ่งเป็นลูกค้าข้ามชาติเนี่ยเขามักจะถามเราอยู่เสมอว่าคุณมีความพร้อมขนาดไหนที่จะซัพพลายสินค้าให้เขาจากหลายๆแหล่งผลิตในหลายๆประเทศซึ่งครั้งนี้ก็นับว่าเป็นก้าวหนึ่งซึ่งเราสามารถซัพพลายให้เขาในประเทศอินเดียได้เพราะเขามีการลงทุนอย่างสูงในประเทศอินเดียโดยสารนี้นะครับ
ฝั่งของ Sunrise เองลูกค้าต่างๆในปัจจุบันของ Sunrise เองโดยจากรายนามอาจจะไม่เป็นที่ทราบของทุกท่านครับแต่เรารายนามในนี้เนี่ยเป็นบริษัทขนาดยักษ์ใหญ่ทั้งนั้นเลยนะไม่ว่าจะเป็นบริษัท ITC ซึ่งบริษัท ITC ก็ประกอบธุรกิจหลายๆแขนงซึ่งขนาดของธุรกิจของบริษัท ITC เนี่ยมีขนาดโตถึง 50,000 ล้านเหรียญสหรัฐ 50,000 ล้านเหรียญสหรัฐหรือแม้กระทั่งบริษัทอามูเป็นบริษัทท้องถิ่นถ้าเทียบกับเมืองไทยก็จะเทียบกับดัชมิลของประเทศไทยเราอามูก็จะมีขนาดยอดขายถึง 4,000 ล้านเหรียญสหรัฐอันนี้เป็นขนาดโดยตัวอย่างที่เราได้รู้มาครับเพราะฉะนั้นในกลุ่มลูกค้าของ Sunrise ที่เกิดขึ้นเนี่ยก็จะเป็นโอกาสทำให้ Tpac ได้มีการรับรู้ความรู้ต่างๆในธุรกิจอีกแขนงหนึ่งโดยเฉพาะอย่างยิ่งในกลุ่มที่เป็น Pharmaceutical ซึ่งก็สามารถทำให้ Tpac เราก้าวเข้าไปสู่ในกลุ่มธุรกิจนี้ได้ในเมืองไทยเช่นเดียวกัน The food sector is something that we feel very passionate about. In fact, this year in Thailand at our Thai factories, we underwent a full year certification process to obtain a food safety certification. With this deal, we further increase our exposure to the food and beverage sector. And prior, we had a very minor exposure to the pharmaceutical sector. With this transaction, from 2% of sales, our pharma sales go to 12%. So overall, with this transaction, we have a good diversified consumer segment base across food and beverage, personal care, pharma, home care. อันนี้จะแสดงให้เห็นถึงในภาพหลังควบรวมนะครับธุรกิจของ Tpac เองก็จะเปลี่ยนไปจากเดิมที่เราอยู่ในอุตสาหกรรมอาหารและเครื่องดื่มเป็นประมาณ 53% นะครับควบรวมแล้วกลุ่มนี้จะโตขึ้นกว่าเดิมนะครับเนื่องจากว่า Sunrise มีธุรกิจอยู่ในแขนงนี้สูงถึง 80% ทำให้ภาพรวมแล้วเราจะอยู่ใน 60% ของมูลค่ารวม Personal Care ก็จะมีสัดส่วนที่เล็กลงมาเหลือประมาณ 16%กลุ่มหนึ่งที่ Tpac จะก้าวเข้าไปเพิ่มก็คือกลุ่ม Pharmaceutical ซึ่งปัจจุบันเรามีเพียงสัดส่วนเพียงเล็กน้อยเท่านั้นเองก็จะเพิ่มขึ้นแล้วก็ในส่วนของ Home Care ก็จะลดลงทั้งนี้ในปีนี้เองเนี่ยเรามีให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องธุรกิจในอาหารเครื่องดื่มประการหนึ่งก็คือเราขอการรับรอง Food Safety หรือ FSSC 2012เป็นการรับรองผู้ผลิตบรรจุภัณฑ์ที่ได้รับการรับรองเกี่ยวกับบรรจุภัณฑ์อาหารขั้นสูงสุดเท่าที่มี So, we call this slide breaking into the most exciting packaging market. And we mean that. We believe India is the world's most exciting packaging market. Numbers wise, I think everyone knows that there are a lot of Indians. But the two most exciting statistics are at the bottom of this page. On the left, where the Indian FMCG market is expected to post growth of 15 to 20% over the next 4 years, compared to the world average of about 4%. And in terms of plastic penetration into India, is still at its infancy. It's only 10 kilograms on a per capita basis. In America, it's 100. In Thailand, it's 40. So there's a really exciting story for plastics in India. And in fact, the government is also making big initiatives to increase plastics penetration in India. ความน่าสนใจของธุรกิจในประเทศอินเดียถ้าดูจากภาพที่เห็นนะจะมีถึง 1,500 ล้านคนแต่ที่อยากจะชี้ให้เห็นชัดเจนก็คือ2เรื่องด้านล่างนะครับเรื่องที่1ก็คือ fast moving consumer goods เนี่ยนะครับในประเทศอินเดียเองเนี่ยมีอัตราการเติบโตที่สูงมากถึง 15-20%
ในขณะที่การเงินเติบโตโดยเฉลี่ยของทั่วโลกเนี่ยมีเพียง 4%จุดนี้เป็นจุดน่าสนใจที่ทำให้มีการรองรับตลาดที่จะเพิ่มขึ้นในอนาคตได้อย่างดีเรื่องที่สองก็คืออัตราการบริโภคพลาสติกอัตราการบริโภคพลาสติกต่อประชากรต่อหัวของชาวอินเดียปัจจุบันต่ำเพียง 10 กิโลต่อคนต่อปีเมื่อเทียบกับประเทศอื่นๆไม่ว่าจะเป็นประเทศไทยยุโรปหรืออเมริกาซึ่งสูงถึง 100 กิโลกรัมต่อคนต่อปีจะเห็นได้ว่าจาก 2 จุดนี้เนี่ยประเทศอินเดียก็เป็นประเทศซึ่งโอกาสของพลาสติกแพคเกจจิ้งจะมีการขยายตัวเป็นอย่างมากในระยะเวลาที่จะถึงนี้ So just to summarize the transaction is that Tpac will soon be entering into the definitive agreements whereby we'll be acquiring 80% of Sunrise equity. The transaction fits in firmly with our acquisition criteria that we defined earlier, namely high growth emerging markets, staying focused on rigid plastics, focused on the consumer sector, and top tier players. Financially, this doubles our EBITDA and further improves our margin profile. On the leverage side, this, given that Tpac is debt to equity is 0 today and it's pretty modest for Sunrise. Our debt to equity on a console basis will be 1.9 times. And of course, this transaction is subject to shareholder approval. Our shareholder meeting is set for January 15, 2018, after which we expect to close in Q2 2018. การโดยรวมของการควบรวมกิจการอาจกล่าวได้ว่าเรากำลังจะควบรวมบริษัท Sunrise ในสัดส่วนของ Tpac ครอบครอง 80% ของธุรกิจแล้วก็เดิมและการควบรวมครั้งนี้ถือเป็นการควบรวมซึ่งทำให้ผลรวมดีขึ้นไม่ใช่เป็นการ dilution นะฮะหลังจากควบรวมแม้ว่าจะมี debt equity ที่สูงขึ้นถึง 1.9 เท่าแต่ก็เชื่อมั่นว่ายังเป็นตัวเลขซึ่งไม่สูงในตลาดการเงินปัจจุบันแล้วก็กำหนด five things to Can I ask you on the performance on the third quarter that your profit is going up? I want to ask, is this because of your new production line, which is the high-speed production line? Can you give us more details about this production line in this specific? Does it now running in the full capacity, or do you have any plan to add in more of this line in the future? And what kind of customer does this line serve? Thank you. ให้ตอบเป็นภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษนะไทยก็จากที่เรียนไว้นะครับผลพวงจากไตรมาสที่ 3ที่มีผลประกอบการดีขึ้นมาไม่ได้มีส่วนมาจากตัวการเดินเครื่องจักรอย่างเดียวปัจจัยหลักก็คือมาจากปริมาณการผลิตที่สูงขึ้นความต้องการของลูกค้ามีมากขึ้นที่ออเดอร์มากขึ้นนั่นเองนั่นเป็นปัจจัยหลักส่วนทางด้านภายในเองเนี่ยส่วนหนึ่งก็คือเรามีการลงทุนในเครื่องจักรดีแล้วไม่ใช่เป็นเครื่องจักรลายสายการผลิตใหม่ไม่ใช่เป็นตัวใหม่สินค้าใหม่อะไรมาเดี่ยวๆไม่ใช่แบบนั้นแต่เป็นการที่เราพัฒนาเปลี่ยนเครื่องจักรกับ investment ต่างๆมันก็จะเป็นส่งผลให้ถึงผลดีในด้านปีแต่ปัจจัยอีกปัจจัยหนึ่งก็คือในการจัดการในด้านบริหารต้นทุนไม่ว่าจะเป็นต้นทุนในด้านการเดินเครื่องอย่างสม่ำเสมอต่อเนื่องการจัดวางแผนการผลิตใหม่จากเดิมที่มีการเดินจุดๆเปลี่ยนเป็นเดินต่อเนื่องก็ทำให้เราสามารถจัดการเรื่องต้นทุนต่างๆได้ดีขึ้นองค์ประกอบเหล่านี้รวมๆกันแล้วส่งผลทำให้เกิดผลดีขึ้นมาแล้วก็อีกปัจจัยหนึ่งที่ไม่ได้กล่าวถึงเรื่องของวัตถุดิบราคาวัตถุดิบก็ค่อนข้างจะทรงตัวในช่วง2 ไตรมาสที่ผ่านมา
they acquired the founder of Sunrise is looking for was essentially exiting this company. So Sunrise was owned by a family, a number of brothers, four brothers, if I'm not mistaken, but many brothers, large family. And our existing shareholder that is staying on in this business used to own 50% of the business. His brothers collectively owned the other 50%. These brothers had invested equity in the company many decades ago at inception, and today these brothers are all a little older. They have their children, they have grandchildren, and so this founding, our existing shareholder wanted to return his brother back, all his brothers back, their principal and returns from this business. So that's done. And then given that he was losing control from a control perspective, given that if he was losing 50%, then he also thought this is their crown jewel in their family. He also thought it would make sense for him to de-risk a little bit. He wanted to hold on to 30%, reduce his 50 to 30. In the end, he ended up with 20% from his 50. And very importantly for him, he was also looking to bring a partner in that shared the same vision and which he felt had the same values. And so, that was also quite enticing for him. Can I just ask one question? Who is the industry leader globally of this market, let's say rigid packaging market, and what kind of market share does that company have? Or maybe the top 5 players in the world, how much capacity do they control? It's difficult, but if there is some guidance. Because I just want to see that can you reach Evan, we've been trying to get our hands on, I know you guys think in terms of capacity, and stuff coming after following IVL for so long. But what I can share is that there are a number of leaders out there. Number one is Amcor. Amcor is a global packaging multinational. Amcor, if I'm not mistaken, has a debt to equity of 4.5 times. I'll have to check that, but I believe that's the case. So you have Amcor, they are, and then you have another company called Alpla, which we saw on. So Amcor's strategy is they focus across different types of packaging. I believe they have a strong flexible segment. They also work with different packaging materials. You have Alpla, which is a global company. Alpla, I believe, it's an Austrian company. It's the number 2 in India. Alpla, I believe, has got revenues of around 3 billion, 3 billion in sales. That's Alpla. Berry Plastics, which is very active in more North America, and they have been an extremely acquisitive company. Berry Plastics, an improvement to our 2016 rating of 3-star, and now in 2017 we are
we will be